นี่คือคีย์บอร์ดเสียงเงียบที่คุ้มค่าที่สุดตอนนี้จุดจบของเสียงคีย์บอร์ดรบกวนในออฟฟิศและนิยามใหม่ของคำว่าพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้คีย์คอน B36 สัมผัสแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือผิวสัมผัสเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กเกรดพรีเมียมนะแต่มันพิเศษตรงที่ความเงียบและความลื่นไหลครับด้วยสวิตช์ที่ผ่านการพรีลูปมาจากโรงงานทำให้ทุกจังหวะในการกดเนี่ยมันสมูทแบบสุดๆไม่มีความฝืดให้กวนใจเลยตัวนี้รองรับทั้งบลูทูธและไวเลส 2.4 GHz ใครใช้หลายเครื่องนี่จะสลับไปสลับมาระหว่าง Mac หรือ Windows ก็ทำได้ง่ายๆเพียงแค่สไลด์ปุ่มด้านหลังแถมยังมีขาตั้งที่ปรับได้ถึง3ระดับช่วยให้องศาการวางมือเป็นธรรมชาติลดอาการเมื่อยล้าจากการพิมพ์งานยาวๆได้ถ้าคุณเป็นพนักงานออฟฟิศที่กำลังหาคีย์บอร์ด Full Size ที่เงียบแข็งแรงดีไซน์มินิมอลและจบได้ในงบพันต้นๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่า Keychron B36 ตัวเนี้ยคือคำตอบที่ลงตัวที่สุดครับใครสนใจเนี่ยลองไปตามกันดูนะ